คือบอกแบบนี้คือบอกไม่เผ็ดเนาะมันต้องเผ็ดอีกเนาะก็ใจพริกแห้งเยอะๆผสมพริกนั่นแหมพริกกินดาแดงๆเหรอพริกที่ว่าไปซื้อบ้านนี่ที่ว่าเผ็ดๆนี่เลยตามให้ฟังก่อนที่ได้พริกบ้านลูกไข่เทมากพริกแดงเผ็ดดีใช่ไหมป่าเอ้ยตอนนั้นในหอมแค่นั้นเป็นไงนี่สวีเดนกินผักไล่เลยผักหลายๆกับม้วนบัดนี้คำใหญ่ๆสุดยอดนะมือใดกินข้าวบ่แซ่บเบิ่งคลิปเป็นไงนี่ไปนั่งก็กินข้าวแซ่บแล้วโหลดดิอีสวีเดนน่ะเอ๊ะหนูทางดูเสียงได้ยังไงเอาประเดี๋ยวเสียงมาฟัง YouTube ไปกันสิตื่นยังนะที่ร้ายเลยฮะพัดฝุ่นไหมยำทะเลน้ำปลายำทะเลน้ำปลายั่วเจ้ายำทะเลน้ำปลาจ้ายั่วแซ่บหลายแซ่บเบอร์ตักไปตักใส่จานแต่ของยายบอกหลายที่อาจารย์กินอย่างแน่กินเกือบว้ายหอมบักนาวบ้านโอ้ยมาลองกองแกงจังสาวหนูทองค่ะพ่อใหญ่ไปไหนเนาะเกียดเอาขากองเข่าไปใส่เนาะพ่อใหญ่
ไปเอามาเลยเร็วเอามานั่นเอาถ้วยมาปรุงซุปเข้าไป